หลังจากที่ศาลเนี่ยไม่ให้ประกันตัวตะวันแล้วก็แฟรงค์ปรากฏว่าพ่อของพานตะวันนะคะได้มีการทำหนังสือขอความเมตตาไปยังศาลให้ปล่อยตัวลูกนะคะโดยมีการอารามพบทว่าถ้าเกิดว่าลูกตายไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนฉาในโลกโซเชียลนะคะนำมาซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะรวมไปถึงพฤติกรรมของตะวันที่ไปป่วนขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะหลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าการตั้งข้อหา116ก็คือยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่องกับตะวันเนี่ยเป็นการแจ้งข้อหาที่เกินกว่าเหตุหรือไม่เป็นการกลั่นแกล้งโดยใช้กฎหมายที่เขาเรียกกันว่าเป็นนิติสงครามหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะคุยในประเด็นนี้กันนะคะต้อนรับค่ะคุณณัฐพร โตประยูรนะคะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณคุณณัฐพรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะและแน่นอนว่าเมื่อเราเจอกันประเด็นร้อนฉาที่สุดก็คงจะวนเวียนอยู่กับม็อบ3 นิ้วและกรณีของตะวันค่ะล่าสุดที่พ่อของตะวันได้มีการเขียนหนังสือขอความเมตตากับศาลคุณณัฐพรมองยังไงเอ่ยคืออย่างนี้ฮะเราประเทศไทยเนี่ยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดทีนี้กฎหมายสูงสุดเนี่ยกำหนดไว้2 ส่วนหนึ่งคือองค์พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดล่วงละเมิดไม่ได้อีกส่วนหนึ่งกำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามมาตรา50 วงเล็บ 1กำหนดชัดเจนว่าหน้าที่ของปวงชนไทยมีหน้าที่ปกปักพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทีนี้เมื่อรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างนี้เด็ดขาดแล้วเนี่ยการกระทำใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเรามี2 ส่วนนะฮะสำคัญส่วนแรกคือระบอบประชาธิปไตยส่วนที่2อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถือว่าส่วนสำคัญมาตรา116เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าผู้ใดกระทำการใดๆให้ปรากฏแก่ประชาชนไม่ว่าด้วยวาจาหรือกระทำการใดๆการกระทำของคุณตะวันวันนั้นน่ะก็เป็นการไลฟ์สดให้ปรากฏแก่ประชาชนนี่ประกาศปรากฏประชาชนเนี่ยกฎหมายเขาเขียนต่อไว้ว่าการกระทำภายมิได้กระทำภายในมุ่งหมายรัฐธรรมนูญกำหนดให้ประชาชนทุกคนมีหน้าที่ปกป้องพิทักษ์รักษาไว้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การปกครองปรากฏว่าคุณตะวันไม่ปกป้องเพราะอย่าลืมว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาเสด็จไปไหนก็ต้องอำนวยความสะดวกประชาชนทุกคนต้องให้ความเคารพสักการะแต่คุณตะวันกับบ่ายเบี่ยงในการบีบแตรในการขบวนสัตว์มีฟันอะไรต่างคำพูดของตะวันแล้ววันนั้นน่ะคุณตะวันก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเพราะตำรวจเดินมาถามว่าคุณจะรีบไปไหนนี่ขบวนเสด็จนะขบวนเสด็จอะไรต่างๆเนี่ยก็เห็นแสดงว่ากริยาอาการการกระทำต่างครบองค์ประกอบตามมัดวรรค 1ของกฎหมายแล้วพอเสร็จมาถึงวรรค 1เสร็จแล้วพอดูวรรค 2ปรากฏว่าเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างเดืองในหมู่ประชาชนพอคุณตะวันไลฟ์สดไปเนี่ยปรากฏประชาชนคนที่เป็นปฏิปักษ์ก็จะเกิดความเหิมเกริมที่จะทำตามส่วนคนที่จงรักภักดีส่วนใหญ่ของประชาชนก็เกิดความแตกแยกก็จังที่ปรากฏที่เห็นก็มีการปะทะกันที่สยามพารากอนนะถามว่าอีกประเด็นหนึ่งอนุ3กำหนดชัดเจนว่าเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายอันนี้สำคัญเลยครับเพราะว่าพอถ้าคุณตะวันทำได้ไม่ดำเนินคดีประชาชนส่วนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อไปเนี่ยขบวนเสด็จใครจะบีบแตรใครจะขับแซงขับอะไรก็ทำได้อันนี้คือล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินและล่วงละเมิดไม่ใช่ล่วงละเมิดธรรมดานะเป็นล่วงละเมิดรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของประเทศนั้นการคำของตะวันวันนั้นน่ะครบองค์ประกอบกฎหมายตามมาตรา116ชัดเจนครับคือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่คือรายละเอียดของประมวลกฎหมายอาญามาตรา116นะคะอย่างที่คุณณัฐพรได้บรรยายไปเมื่อสักครู่นี้ในรายละเอียดของกฎหมายในมาตรานี้ก็คือผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่การกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตแบบนี้ผิดทั้งหมดถูกตั้งแต่วรรคแรกทำให้ปรากฏแก่ประชาชนการไลฟ์สดของตะวันวันนั้นเนี่ยอย่างนั้นถือว่าเข้าองค์ประกอบไหมคะถูกต้องครับเพราะว่าคือการกระทำด้วยกระทำด้วยกระใดๆหรือด้วยวาจาหรืออะไรอย่างอื่นใดเนี่ยการไลฟ์สดก็ถือเป็นการกระทำใดๆพอไลฟ์สดประชาชนก็ได้จะเห็นตะวันไลฟ์สดอะไรไลฟ์สดทีนี้ถามว่ามุ่งหมายรัฐธรรมนูญเขามุ่งหมายชัดเจนนะฮะให้มีประชาชนมีหน้าที่ปกป้องปักพิทักษ์รักษาไว้ถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คุณตะวันไม่ทำถามว่าแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
เป็นการทำในมุ่งหมายประชาธรรมที่เป็นเจตสุจริตไหมไม่สุจริตเพราะคุณตะวันเนี่ยพฤติการคุณตะวันมาโดยมาตลอด คือการล้มล้างคือการยกเลิกมาตรา112การต่อต้านเป็นการชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วคุณตะวันก็ถูกดำเนินคดีมาหลายคดีแล้วด้วยในกรณีแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของกฎหมายมาตรา116จึงครบเรื่องเนี้ย เรื่องนี้พอส่งไปศาลท่านก็ดูพิจารณาแบบเนี้ยเราแยกกฎหมายให้ชัดเจนว่าคุณกระทำอะไรบ้างถ้าวันนั้นน่ะถ้าคุณตะวันเนี่ยไม่ไร้สดแค่บีบแต่เฉยๆแล้วบอกว่าบีบแต่ใส่ตำรวจอ่ะก็ยังพอฟังได้ว่าไม่ปรากฏกับประชาชน แต่นี่คุณไร้สดเจตนาคุณชัดเจนว่าคุณต้องการให้ประชาชนรู้ว่าเห็นขบวนเสด็จเราสามารถบีบแต่ได้สามารถทำอะไรก็ได้อันเนี้ยเป็นการกระทำผิดตามมาตรา116แล้วพอวรรค 2มาเขาบอกว่าให้เกิดการปั่นป่วนกระด้างเดือดในหมู่ประชาชนถามว่าปั่นป่วนยังไงก็คนที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ยก็จะเหิมเกริมคนที่เป็นคนจงรักภักดีก็ยังไม่ยอมก็ประท้วงเกิดประท้วงขึ้นเพราะนั้นไอเนี่ยมันคือจริงๆแล้วองค์ประกอบกฎหมายที่ตำรวจเขาขอหมายสารไปข่าวเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าชัดเจนเพราะตอนเช้าเนี่ยรู้สึกตำรวจไปขอค้านแล้วศาลไม่ให้ก็เลยมาทำกันใหม่ตอนเย็นก็จะเป็นที่มาของมาตรา116แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดเนี่ยศาลไม่ให้ประกันตัวทานตะวันแล้วก็แฟรงค์ด้วย กลายเป็นดราม่าในโซเชียลอีกแล้วคุณณัฐพรว่าเอ๊ะทำไมตะวันและแฟรงค์เนี่ยคดียังไม่ถึงที่สุดยังเป็นผู้บริสุทธิ์เอ๊ะทำไมทำแบบนี้กลั่นแกล้งกันหรือเปล่าคืออย่างนี้ฮะกฎพระราชบัญญัติกฎหมายเนี่ยเขาก็มีกำหนดไว้ชัดเจนว่ากรณีศาลท่านก็จะมองพฤติกรรมการกระทำของบุคคลถ้ากระทำซ้ำผิดซ้ำซากกระทำเป็นพยันตรายต่อสังคมอย่าลืมนะว่าคุณตะวันแฟรงค์เนี่ยศาลเคยปราณีปล่อยตัวมาแล้วในข้อหา112ข้อหาตามที่เคยทำเนี่ยแล้วศาลก็ใส่กำไร EM มาให้แต่ปรากฏว่าครั้งนี้กระทำอีกและการกระทำครั้งนี้มันก่อให้เกิดความบาดหมางระหว่างหมู่ประชาชนอย่างร้ายแรงจะเห็นได้ว่าเกือบทุกจังหวัดทุกตำบลเนี่ยก็มีการออกมาประท้วงแล้วถ้าก่อยคุณตะวันออกมาเนี่ยความปั่นป่วนวุ่นวายจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในประเทศไทยศาลก็จำเป็นที่จะไม่ให้ประกันตัวเพราะว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยศาลเห็นว่าเมื่อคุณตะวันเนี่ยทำกับตนเองแต่การอดอาหารศาลก็ส่งไปโรงพยาบาลก็มีหน้าที่ดูแลถึงคุณตะวันออกมาข้างนอกคุณตะวันก็ทำแบบเดิมอีกแล้วการกระทำพฤติกรรมแบบเดิมซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วคราวนี้มันจะเกิดความสูญเสียจะเกิดความเกิดประทั่งกันคนบุคคล2ฝ่ายประเทศชาติก็จะปั่นป่วนความสงบก็จะไม่มีศาลท่านคิดมองถูกแล้วครับคุณณัฐพรมองยังไงกับมุกการอดอาหารประท้วงของม็อบ3 นิ้วคือคนพวกนี้1ไม่เคารพรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหมายสูงสุด2ไม่ดูพฤติกรรมการกระทำตัวเองว่าการกระทำตัวเองเนี่ยละเมิดกฎหมายสูงสุดละเมิดกฎหมายของรัฐบาลบ้านเมืองแล้วอีกอย่างเพื่ออดอาหารเนี่ยก็เพื่อจะให้ประชาชนได้รับรู้ว่าตัวเองอดอาหารเพื่อประท้วงที่จริงการประท้วงของตัวเองเนี่ยเป็นการทำร้ายตัวเองเท่านั้นเพราะว่าการอดอาหารเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คดีมันสิ้นสุดไปแต่การอดอาหารเพื่อจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรืออะไรผมว่าการทำแบบนี้ไม่สมควรที่จะรับการผ่อนผันและศาลปัจจุบันเนี่ยศาลท่านก็เห็นแล้วว่าขืนปล่อยตัวออกมาพวกนี้ก็ทำเหมือนเดิมอีกแล้วก็จะกลายเป็นตัวอย่างว่าต่อไปเนี่ยใครขอประกันตัวคดีร้ายแรงขอประกันตัวไม่ได้ก็อดอาหารซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยผู้กระทำต้องรู้ผลแห่งการกระทำของตัวเองแบบนั้นปั่นป่วนแย่เลยปั่นป่วนแย่เลยเพราะประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้แล้วครับเพราะต่อไปเนี่ยคดีใหญ่ๆเนี่ยก็จะอดอาหารประท้วงแล้วก็ต้องขอปล่อยตัวมันต้องดูความรุนแรงของการกระทำคุณตะวันคุณแฟรงค์ไม่ใช่มีคดีเดียวมีหลายคดีและมีหลายคดีและคดีแบบเดียวกันหมดนะและแม้กระทั่งคุณไม่เคยยำเกรงต่อกฎหมายบ้านเมืองและอย่างหนึ่งการกระทำของคุณอย่างที่เมื่อวานผมได้ดูข่าวว่าคุณพ่อของคุณตะวันเนี่ยไปเขียนจดหมายขอความเมตตาบอกว่าศาลรับผิดชอบจริงๆศาลอย่าลืมว่าการกระทำเนี่ยไม่ได้เกิดจากกระทำเจ้าที่ของรัฐเป็นตัวเองกระทำตัวเองอดอาหารเองไม่ยอมรับการรักษาพยาบาลอันนี้เป็นทำเองทั้งที่อยู่ในเรือนจำหรืออยู่ในสถานพยาบาลก็เป็นที่ปลอดภัยของคุณตะวันแล้วการออกมาเนี่ยคุณไม่ได้ออกมาเพื่อสิทธิประชาชนนะฮะแต่ออกมาเพื่อให้คุณรอดพ้นจากการถูกควบคุมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นจดหมายนะคะขอความเมตตาที่อ้างว่าพ่อของตะวันเนี่ยก็คือคุณสมหมายตัวตุลานนท์เนี่ยเขียนขอความเมตตาไปที่ศาลเดี๋ยวดิฉันจะอ่านสาระสำคัญคร่าวๆให้คุณณัฐพรฟังนะคะคือในสาระสำคัญเนี่ยคุณสมหมายเนี่ยบอกว่า
ข้าพเจ้าเนี่ยนะคะไม่ประสงค์ที่จะโต้แย้งหรือว่าคัดค้านแต่ขอให้ศาลรับผิดชอบในชีวิตของผู้ต้องหาทั้งสองที่ท่านมีคำสั่งไม่ปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวนต่อไปด้วยเขาทั้งสองเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาหากเขาทั้งสองถึงแก่ความตายไประหว่างที่ถูกสอบสวนโดยคำสั่งของศาลก็ขอให้ท่านโปรดพิจารณาให้ความเป็นธรรมแก่ดวงวิญญาณของเขาทั้งสองด้วยอันเนี้ยเป็นการเขียนที่เห็นแก่ตัว เป็นการเขียนที่แสดงความเห็นเอาตัวเองเป็นหลักไม่ได้มองกฎหมายบ้านเมือง หรือไม่ได้มองการพิจารณาศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยมีหน้าที่พิจารณาตามข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย แล้วการที่ศาลพิจารณาเนี่ยศาลท่านก็ดูแล้วว่าการกระทำของบุคคลเนี่ยถ้าเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมหรือภัยร้ายแรงต่อประเทศชาติเนี่ยศาลก็จะไม่ให้ประกันตัวไม่ว่าศาลที่ไหนเหมือนกันทั่วโลกนะฮะเหมือนกันทุกหมดเพราะฉะนั้นการไม่ให้ประกันตัวไม่ใช่ประเด็นที่จะศาลต้องไปรับผิดชอบอย่าลืมว่าการอดอาหารการจะสูญเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการกระทำของศาล แต่เกิดจากการกระทำของคุณการที่ศาลไม่ให้ประกันตัวคนละประเด็นกับการที่คุณอดอาหารเพราะการอดอาหารเป็นการทำของส่วนตัวของคุณเองของผู้ต้องหาเองที่จงใจจะอดอาหารเพื่อจะได้ปล่อยตัวชั่วคราวการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยมันควรจะเป็นไปตามหลักกฎหมายตามหลักสากลแต่การกระทำของคุณเนี่ยมันเป็นภัยต่อสังคมปล่อยตัวออกไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดพันธยายต่อคุณตะวันหรือคุณแฟรงค์แต่ประชาชนอาจจะเข็นฆ่ากันประชาชนอาจจะมีปัญหาซึ่งรุนแรงกว่าตรงนี้ศาลเขามองเห็นภาพไกลตรงนี้เขาจึงไม่ให้ประกันตัวหรืออย่างที่พ่ออ้างว่าถ้าปล่อยตัวตะวันออกมาเนี่ยรับปากเลยว่าจะดูแลให้เขาเนี่ยเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งใช้ชีวิตเรียนหนังสือไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้วจะไม่ให้ไปทำผิดซ้ำอีกแล้วคุณณัฐพรเชื่อไหมผมในฐานะที่เป็นนักกฎหมายผมไม่เชื่อครับเหตุผลที่ผมไม่เชื่อเพราะว่าหากพ่อเขาเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็รู้กฎหมายไทยรู้รัฐธรรมนูญอย่างดีเขาก็รู้แล้วองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นที่เคารพสักการะทำไมเขาไม่ห้ามปรามลูกตั้งแต่แรกแล้วเหตุเกิดคดีเนี่ยไม่ใช่มีคดีเดียวหลายคดีทำไมเขาไม่ดำเนินการตอนที่ศาลปล่อยตัวครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะพ่อก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าทำแบบนี้อีกเขาต้องถูกถอนประกันถูกดำเนินคดีแต่ด้วยความกำเริบเสบสารด้วยความที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายการที่มาพูดตอนนี้ผมว่าสายไปแล้วเพราะศาลเองท่านก็ไม่เชื่อคนทั่วไปเขาไม่เชื่อขืนปล่อยตัวคุณตะวันออกมาคุณตะวันก็มาเคลื่อนไหวแล้วก็กลายเป็นประเด็นสังคมแล้วข่าวเนี้ยปัญหาข่าวเนี้ยมันไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วเพราะปัญหาข่าวเนี้ยที่คุณตะวันทำเนี่ยมันรุนแรงมันทำเกิดความรู้สึกในหมู่ประชาชนโดยเฉพาะทุกจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดปล่อยตัวตะวันออกมาเนี่ยปัญหาจะลุกลามใหญ่โตมากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันแต่เหมือนพฤติกรรมของตะวันที่ไปป่วนขบวนเสด็จกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยเป็นการไปปลุกพลังเงียบที่มีความจงรักภักดีให้ออกมาแสดงกำลังใจให้กับกรมสมเด็จพระเทพทั่วประเทศเลยนะคะคืออย่างนี้คืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้พวกเนี้ยเขามองว่าอะไรก็ตามที่จะลดความเชื่อถือลดความเสื่อมศรัทธาลดแรงต่างได้เขาทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นการที่ตะวันจงใจป่วนขบวนพระเทพเนี่ยก็เป็นการที่ว่าถ้าทำได้ข่าวนี้สำเร็จก็ถือว่าสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของกระบวนการพวกนี้หรือที่พ่อเขาอ้างไงคะพ่ออ้างว่าวันนั้นเนี่ยตะวันกับแฟรงค์ไม่รู้มาก่อนนะว่ากรมสมเด็จพระเทพจะเสด็จพระราชดำเนินผ่านเส้นทางนั้นดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ลูกของเขาจะตั้งใจไปป่วนขบวนเสด็จคือคำพูดของบุคคลเนี่ยอย่างยกตัวอย่างพ่อของตะวันเนี่ยเขาพูดยังไงก็พูดได้แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยตำรวจที่เขาเดินมาเขาบอกแล้วว่าเป็นขบวนสมเด็จพระเทพเสด็จแล้วคุณก็พูดตรงไลฟ์สดหากตะวันไม่มีเจตนาที่จะให้ปรากฏแก่ประชาชนหรือมีเจตนาโดยสุจริตคุณก็ไม่ต้องไปไลฟ์สดการที่คุณไลฟ์สดแสดงว่าคุณเตรียมการไว้แล้วคนทั่วๆไปเนี่ยถ้าเจอขบวนเสด็จต้องเตรียมการไลฟ์สดไม่ใช่ไม่ต้องเพราะฉะนั้นพฤติกรรมการกระทำของตะวันประกอบกับหลักฐานจริงๆแล้วเนี่ยมันชัดเจนแต่บ้านเราเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆว่าปัจจุบันเนี่ยพวก3กีบเนี่ยก็จะส่งเรื่องนี้ไปทางแอมเนสตี้ที่ในต่างประเทศว่าเนี่ยแค่แบบบีบแต่ในขบวนเสด็จขบวนรถก็ถูกตัดสินจำคุกแล้วอย่างนี้แหละซึ่งจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่เคยพูดเลยว่าที่พวกคนนี้ทำเนี่ยเป็นการล้มล้างการปกครองล่าสุดเนี่ยผมดีใจนะศาลรัฐธรรมนูญเขาแปลคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นภาษาอังกฤษที่ส่งให้สถานทูตต่างๆและสื่อมวลชนต่างประเทศจะได้รับรู้ว่าที่พวกนี้ทำเนี่ยมันเป็นการล้มล้างการปกครองมันไม่ใช่แค่ทำเพื่อบีบแต่แล้วคนพวกนี้เหมือนกับและอ้างสิทธิมนุษยชนเนี่ยจริงๆเขาอ้างส่วนเดียวอย่างมาตรา 3-4เนี่ยเขากำหนดเลยการแสดงความคิดเห็นการดำเนินการต่างๆเนี่ยทำได้
แต่มีข้อยกเว้นว่า 1. ต้องไม่ให้เกิดความเสียเสียบุคคลใด 2. เกี่ยวกับความมั่นคง การที่คุณไปล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คุณทำลายความมั่นคง แล้วคุณบอกว่าระบอบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยมีสองส่วนคู่กัน คือระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำของคุณพฤติการของคุณเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่าคุณต้องการล้มล้างการปกครองเพราะฉะนั้นเรื่องไอ้การที่จะไปอ้างต่างๆเนี่ยอ้างได้ครับเพียงแต่ว่าข้อเท็จจริงในสำนวนเนี่ยที่ตำรวจที่ถ้าเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องที่แบบว่ามาตรา6ที่ว่าไม่เข้าองค์ประกอบเนี่ยนะศาลไม่ให้ครับเพราะว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยที่ตำรวจเขารวบรวมล่าสุดเนี่ยเขาก็ส่งไปตามนี้ แล้วเขาเลยศาลถึงต้องให้ถ้าศาลให้ศาลก็ดูพฤติการแล้วว่าขืนปล่อยตะวันออกมาปัจจุบันเนี่ยนะรับประกันได้เลยมีการวุ่นวายแน่ในบ้านเมืองคือไม่อยากจะเชื่อนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Twitter หรือว่าใน X ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแฮชแท็กแบบที่คุณณัฐพรเล่าให้ฟังเมื่อกี้เลยทราบไหมคะมีแบบแฮชแท็กแบบขออภัยนะอีจุดแค่บีบแตรแค่บีบแตรใส่ตำรวจก็ถูก116แล้วก็วิจารณ์เหมือนกับแบบเป็นการแกล้งเด็กอะไรคือปัจจุบันอย่างนี้ฮะปัจจุบันคนกลุ่มนี้เขาจะหาวิธีการที่จะไม่ทำตรงๆแต่ใช้ทางอ้อมและใช้สื่อโซเชียลเนี่ยดำเนินการปัจจุบันเนี่ยเรื่องที่ต่างประเทศเข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยอย่างเรื่องแอมเนสตี้ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยคือข้อมูลเนี่ยมันไม่ไปทั้งหมดมันไปบางส่วนยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยแค่บีบแต่ใส่ขบวนผิดเลยเหรอผิด112เลยจริงไม่ใช่คือศาลเนี่ยเขาจะออกหมายจับก็ดีหรือศาลจะพิจารณาคดีก็ดีเขาดูพฤติกรรมการกระทำว่าพฤติกรรมคุณมีอย่างไรนะถ้าคุณอยู่ๆไปบีบแต่เฉยๆในขบวนเสด็จในขบวนเนี่ยมันคงไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าพฤติกรรมคุณถ้าคุณตะวันเนี่ยไม่มีเจตนาในวันนั้นทำไมต้องไลฟ์สดถูกไหมฮะแค่นั้นเลยใช่ไหมครับนี่คือสมมติไปเจอตำรวจแล้วอาจจะขัดแย้งกันเถียงกันก็เถียงกันไปใช่ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้แต่การหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วไลฟ์เนี่ยอันนี้คือเป็นการจงใจเตรียมการไปแล้วใช่คืออย่างนี้ฮะคือคดีอาญาเนี่ยหัวใจของคดีอาญาคือเจตนาเป็นหลักสำคัญในการทำผิดคดีอาญา2พฤติกรรมการกระทำคุณมีการเตรียมการไหมมีการจงใจไหมมีเจตนาไหมเจตนามี2 ส่วนเจตนาเล็งเห็นผลคือว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะเห็นผลว่าประชาชนที่ปฏิบัติก็จะชอบใจประสงค์ต่อผลประสงค์ให้ประชาชนทั่วไปเห็นว่าขบวนเสด็จเนี่ยไม่ถูกต้องคุณมีเจตนาอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ยมันไปยาวไปประสงค์ผลใหญ่ยาวคือถ้าตราบใดที่คุณทำได้หรือถ้าเกิดพวกกลุ่มที่คุณนั่นได้ต่อไปเนี่ยก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดต่อไปขบวนเสด็จก็จะขาดความเคารพเปี่ยมเกรงใครจะบีบแต่ใครจะแซงใครจะเพราะนั้นเนี่ยจึงนี้มันกึ่งขัดรัฐธรรมนูญซึ่งจริงๆการมีขบวนเสด็จหรือว่าขบวนอารักขาบุคคลสำคัญของประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะคะมีทั่วโลกครับและอย่างหนึ่งนะฮะการขบวนเสด็จเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้พระองค์มหากษัตริย์และท่านก็ไม่เสด็จทุกวันนะท่านเห็นอาทิตย์บางทีท่านเสด็จครั้งเดียวเลยครั้งเดียวท่านก็ไม่เสด็จทุกวันไปไหนท่านก็ไปน้อยที่สุดปัจจุบันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคนพวกเนี่ยหัวใจสำคัญของเขาคือ1การล้มล้าง2การล้มล้างเขาก็ทำทุกวิถีทางทำอะไรก็ได้ที่ดูแล้วเนี่ยมันจะดูไม่ดูว่ามันไม่ผิดเช่นตัวแต่งตัวชุดขอบชุดแรงต่างเนี่ยคนพวกนี้คือพฤติการใหญ่ๆคือต้องสิ่งที่เขาต้องการคือปัจจุบันนี่สิ่งเขาต้องการมากที่สุดคือล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะเป็นใช้ประชาธิปไตยระบอบอื่นฉะนั้นเขาถึงพยายามทำลายตรงนี้ให้ได้การทำลายก็คือทำวิธีซ้อก่อนที่ศาลท่านบอกซ้อก่อนเนี่ยคือทำแบบนี้อย่างคุณตะวันเนี่ยการซ้อก่อนถ้าสามารถทำขบวนเสด็จได้ต่อไปคนไม่นับถือคนโต้แย้งเนี่ยเยอะขึ้นลองคิดดูด้วยว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญจะเป็นยังไงกฎหมายที่ประชาชนอยู่ขบวนเสด็จจะได้รับการปลอดภัยอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้เขาจึงใช้ช่องทางของทำอะไรก็ได้แต่วิธีการของคนพวกนี้ก็คือใช้คนที่เป็นเยาวชนคนที่ความรู้น้อยเพื่อจะเสี่ยมให้คนพวกนี้ทำการโดยที่ไม่ละเมิดกฎหมายโดยไม่ยำเกรงโดยเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยมุ่งหมายของมันคือให้ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยมีหน้าที่คำว่าหน้าที่ต้องปฏิบัตินะครับถ้าไม่ปฏิบัติมีความผิดแต่ถ้าเป็นอำนาจเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้หรือการท่องจำว่าเราทุกคนมีสิทธิเสรีภาพตรงเนี้ยจริงๆสิทธิเสรีภาพก็คือต้องไม่เป็นละเมิดคนอื่นถูกสิทธิเสรีภาพเนี่ยทั่วโลกเนี่ยแม้ทั้งสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติก็เหมือนกัน1ความมั่นคงของประเทศ2ไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นแล้วองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยตามกฎหมาย112พระมหากษัตริย์ไม่ได้ควรออกนะครับ
112เนี่ยเป็นการรัฐสภาที่ทำหน้าที่รัฐเนี่ยเป็นคนออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองพระมหากษัตริย์ ค่ะ พระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นคู่กรณีเพราะฉะนั้นเขาจึงองค์มาตรา112เนี่ยจึงเป็นกฎหมายอาญาแผ่นดิน เป็นกฎหมายที่รัฐเป็นคนดูแล ค่ะ จึงองค์มหากษัตริย์ไม่เกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นการที่คนพวกเนี้ยจะไปดึงองค์มหากษัตริย์มาเป็นคู่กรณี เช่นบอกว่าต่อไปเนี้ย112ต้องเป็นพระราชบัญเป็นคนแจ้งความ ให้ หรือ สำนักพระราชวังเป็นผู้ฟ้อง 112เนี่ย ร้อง อันเนี้ยก็กลายเป็นการว่าต่อไปคนพวกนี้ก็ใช้ช่องทางแบบเนี้ยทำให้112เป็นกฎหมายธรรมดาไม่เป็นกฎหมายธรรมดาเวลาสืบพยานในชั้นศาลเนี่ยสามารถจะเบิกความอะไรก็ได้ก็กลายสร้างความเสื่อมเสียเป็นละเมิดองค์มหากษัตริย์ตามมาตรา 6การเปิดทางให้สำนักพระราชวังลงมาเป็นผู้ฟ้องร้องด้วยตัวเองเนี่ยคุณณัฐพรคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยเหรอคะ ใหญ่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรา112เนี่ยเป็นกฎหมายที่รัฐถวายความเป็นกฎหมายพิเศษ ที่รัฐถวายความปกป้ององค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นมุขของประเทศ องค์มหากษัตริย์เนี่ยถือว่าท่านอยู่เหนือการเมือง ค่ะ อยู่เหนือกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจึงมีหน้าที่ถวายความปลอดภัยให้องค์พระมหากษัตริย์เมื่อองค์ถวายความปลอดภัยแล้ว ก็จำเป็นต้องออกกฎหมายคือมาตรา112มาบังคับไม่ให้ประชาชนล่วงละเมิด ผมเรียนตลอดเวลาว่ากฎหมายมาตรา112เนี่ยมีความสำคัญถ้าใครยกเลิกมาตรา112ถือว่ายกเลิกรัฐธรรมนูญ ถือว่าเป็นการยกเลิกระบอบรัฐธรรมนูญที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ค่ะ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้มันจึงเป็นความผิดที่มีความสำคัญเขาถึงใส่ในหมวดความมั่นคงของรัฐ โอเค เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงแรกเนี่ยเราได้เห็นแล้วแหละว่ากฎหมายมาตรา112มีความสำคัญนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะคุณณัฐพรเพราะว่าตอนนี้ก็มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามที่จะผลักดันการนิรโทษกรรม โดยให้รวมความผิดคดี112เข้าไปด้วย มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ